สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ก็วันที่13โอ้วันที่13ขอโทษค่ะวันที่3กรกฎาคม2563เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเพิ่นว่าฝนตกจังแต่หักบ่ฮู้เมื่อหรอกแต่เพิ่นทักว่าฝนตกตื่นขึ้นมาแล้วมีน้ำมีต้นไม้เปียกนะอันนี้คนเราว่าโอ้ฝนตกได้ไหมฉันหักบ่แห้งเมื่อเดียวก็ไปฉันทีนี้ก็น้ำมือเช้าก็ตกตั้งแต่9โมงจนฮอดเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวนี้ก็บ่าย4บ่าย5ละ5โมงแรงละ5โมงแรงแล้วควายกินหญ้า5โมงแรงควายกินหญ้ากลางทุ่งควายกินหญ้าเลาะทุ่งวันนี้จะมาร้องเพลงให้ควายฟังเลยมันเพลงนี้ก็เขียนมาตั้งแต่ดุลแล้วล่ะตั้งแต่20 ปี20อันเดียวกันนะคะ20ปีก็20อันเดียวกันจะร้องเพลงให้ควายฟังเอ้ามาหาคือเฮาแท้เฮาหยังเฮาควายบ่ล่ะเฮาหยังโอ้เฮาควายเฮาหมู่เฮาคนบ่นี่เฮาหยังโหยนะเฮาขนาดเลยจะร้องเพลงเขียนมาตั้งแต่20ปีที่ผ่านมาละเพลงเขียนเองค่ะเขียนเองแต่งเองค่ะทีนี้บ่ได้ร้องใส่ค่ะทีนี้จะมาร้องให้ควายฟังค่ะเพลงภาพเก่าเศร้าใจผ่านมาแล้ว20ปีฟังเอาเนาะค่ะว่าจะเป็นอะไรเสียงหังบ่ดีบ่ดีดอกเสียงก็เฮาบ่ม่วนเสียงบ่คักดอกทีนี้หังจะร้องให้ควายฟังเพราะว่าควายมันกินหญ้าบ่สนใจเด้มันบ่ได้ยินดอกจะร้องเพลงให้ควายฟังเชิญรับชมรับฟังได้นะคะมองภาพยามใดใจมันเศร้าทุกทีเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เธอจากกันวันนั้นไม่คาดไม่คิดก็เลยตั้งตัวไม่ทันมันก็ทันหันเธอทิ้งกันวันลอยกระทงมองภาพยามใดใจปวดจี๊ดขึ้นมาก็มีน้ำตาภาพเก่ากีดกังใจฉันอีกนานเท่าใดไม่รู้จะลบลืมมันอีกกี่คืนวันจะลบลืมเธอเสียทีอยากลบภาพเธอจากใจดวงนี้ลืมเธอสักทีจะได้ไม่ต้องร้องไห้ภาพเก่าติดตามันฝังอยู่ในหัวใจเมื่อคิดขึ้นมาครั้งใดมันเหมือนคนจะเป็นบ้าหัวใจขาดดินเหมือนกระดาษที่โดนขยี้เมื่อยล้าเต็มทีกับรักที่ไม่สมหวังภาพเก่าเศร้าใจคงเหลือไว้แค่ความหลังกับใจที่มันเพพังและลมหายใจที่ไม่มีเธออยากลบภาพเธอจากใจดวงนี้ลืมเธอสักทีจะได้ไม่ต้องร้องไห้ภาพเก่าติดตามันฝังอยู่ในหัวใจเมื่อคิดขึ้นมาครั้งใดมันเหมือนคนจะเป็นบ้าหัวใจขาดดินเหมือนกระดาษที่โดนขยี้เหนื่อยล้าเต็มทีกับรักที่ไม่สมหวังภาพเก่าเศร้าใจคงเหลือไว้แค่ความหลังกับใจที่มันเพพังและลมหายใจที่ไม่มีเธอ
เห็นไหมคะขนาดควายก็ยังไม่สนใจเลยค่ะขนาดร้องเพลงให้ควายฟังควายก็ไม่สนใจเลยค่ะกินหญ้าเฉยเลยค่ะกินหญ้าเฉยเลยอันนี้ยิ่งเฉยเลยค่ะเมินด้วยค่ะอันนี้เมินด้วยอันนี้ก็เมินอีกมีแต่ตัวเมินเมินเลยไม่สนใจเลยขนาดมีคนร้องให้ฟังนั่นเนี่ยยังไม่มีใครสนใจเลยยังควายก็ยังไม่สนใจเลยขนาดร้องให้ฟังนั่นเนี่ยส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าฝากติดตามด้วยนะคะขอพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า